สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำสลามนะคะสลามเลยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะยี่ห้ออะไรคะเป็นยี่ห้อเอลเมอร์นะคะอีกอันนี้เราจะเป็นวิ่งบ๊อบไม่กากเพชรให้เราด้วยนะคะเราจะมีบอกว่าเป็นเมจิกลิควิด2 อันนะคะโอ้ my god แป๊บนึงค่ะเยอะมากเลยค่ะโอ้ยมีกลาวมี2 อันอย่างนี้เป็นเมจิกกลาวเลยค่ะกลาวเป็นแบบว่าเป็นแบบใสๆนะคะเข้าไปกล่องนี้แล้วก็มีอย่างนี้นะเป็นกลิตเตอร์ค่ะเป็นกับเพชรนะถ้าเราใส่เราไม่ต้องใส่กันหมดกันไหมอันนี้เรามี2 ขวดเหมือนกันนะคะเราใช้ขวดหนึ่งก่อนแล้วก็ใส่ขวดแต่เรามาเล่นกันเลยค่ะเอาสีเลยค่ะก่อนแรกนะคะเราก็ต้องเอากาวใสๆอย่างนี้ใส่เทลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยค่ะแป๊บนึงค่ะขออยู่ไว้ก่อนนะก็เปิดได้แล้วค่ะต่อไปเราก็ใส่ลงไปเลยนะโอเคใส่แค่นี้นะคะอึ๊บโอเคค่ะเราไปก็ตามน้องเราจะกะเอานะ โอเคก่อนนี่ค่ะก็ขออีกนิดนึงนะคะน้องใส่เยอะโอเคแค่นี้นะคะแล้วก็อันต่อไปเราก็จะเอาสีอะไรก็ได้ที่อยู่ในนี้นะคะเราเก็บมาแล้ววันนี้หนูจะเลือกสีเหลืองจริงๆหนูชอบสีแดงแต่ว่าอย่าเอาสีวันนี้หนูจะเลือกสีเทานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะนี่แล้วก็ค่อยหยอกลงไปเลยแกะลงไปเลยค่ะแกะค่ะตึกแล้วก็ใส่เลยจะหมดนะคะใส่ให้หมดเลยหรือไม่ก็ไม่ต้องให้หมดค่ะหมดใส่หมดเลยนะคะเพราะว่าอันนึงต้องใส่ทั้งหมดเลยนะคะมาค่ะจริงๆค่ะต่อไปเราก็คนเลยนะคะคนให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะให้หมดก่อนนะคะดูเลยนะคะเราคนเข้ากันเสร็จแล้วต่อไปเราก็ใช้อันนี้ใช่ค่ะเอาเปิดใส่เกือบหมดนะคะแล้วก็เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะหนูน้องใส่โอ้แค่นั้นเลยค่ะถ้าจะแค่นี้นะแล้วค่อยคนได้ไหมคะบังแล้วก็คนเลยนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะให้มันนิดเดียวได้ค่ะคนให้เข้ากันเหมือนอันนี้มันตอนแรกมันยังแบบว่ามันยังไม่แข็งตัวเราใส่อันนี้มันเริ่มแข็งตัวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวอยู่ไปก่อนแบบนึงนะคะอันนี้เราใส่โฟมนะคะอันนี้แบบเพิ่มเติมค่ะจริงๆเวลาเราซื้อมามันไม่ได้คู่กันค่ะอันนี้ซื้อแยกซื้อที่ DIY ใช่ค่ะร้านเชื่อเฮ้ยเทนจับดิคะจับต่อไปแล้วก็ใส่จับแล้วก็เทเลยนะคะว้าวเทเองหรือว่าขอเทเองได้ไหมคะคนละค่ะเกินไปค่ะต่อไปแล้วก็คนนะคะจริงๆถ้าสมมติใครไม่มีก็ไม่ต้องเอาค่ะใครอยากเอาแบบเฟิร์มใส่ลงไปก็ใส่ลงไปบ้านี่เราแต่งอันนี้เราเลือกสีเขียวนะขอคนแป๊บนึงอย่างนี้ได้แล้วค่ะทุกคนได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลยค่ะได้เหรอคะได้ค่ะเดี๋ยวเราก็เอาสลามพวกนี้มารูปมาได้ทองไม่วางไว้บนนี้ได้เลยมีกาวใสๆอยู่เลยค่ะต่อไปเราก็ควรให้เล่นกันเลยอันนี้เราใช้มือเลยนะคะใช้มือกวักออกมานี่นะคะทุกคนเป็นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆกันเลยนะคะไม่มีน้องนี่นะใช่ถ้าเราใส่โฟมมันจะมีเสียงพี่คนนี้เป็นน้องนะคะอันนี้คือพี่ของหนูค่ะอันคือหนูค่ะอันนี้หนูแต่ช่วงนี้หนูไม่เคยได้เล่นสลับอันนี้เราซื้อมาแล้วก็เลยมาถ่ายใช่ซื้อที่อะไรคะเซนทันใช่ซื้อที่โลตัสนะคะแล้วก็มีลาซาด้าช็อปB2S ค่ะ B2S เอ้ยไม่บับเบิ้ลค่ะลาซาด้าช็อปปี้แล้วก็เฟซอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะในเน็ตก็มีนะอันนี้หนูเลยค่ะแต่อันนี้เราเหมือนจะเหนียวไปนิดนึงนะคะที่หนูทำหนูไม่เคยได้เล่นหนูทำสลามไม่เคยเก่งบ๊ายบายค่ะฮู้ดูสิคะและมือเย็นไปบ๊ายบายกันทูบ๊ายบายค่ะ